สวัสดีครับอยู่กับผมช่างคม Power Sing นะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักอุปกรณ์ที่จะสร้างลำโพงบลูทูธ1ชุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะมีในการนำประกอบนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับเอาง่ายๆสั้นๆเข้าใจง่ายนะครับมีอะไรบ้างถ้าอยากประกอบตู้ลำโพง1ชุด1เซตนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องมีคือตู้ลำโพงบลูทูธนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงไหนนะครับทรงนี้นะครับทรงแบบนี้แล้วแต่นะครับวันนี้จะพามาดูเราจะประกอบเจ้าชุดตู้ลำโพงแบนด์พาร์ท8นิ้ว1ซับเป็น8นิ้ว1นะครับแล้วก็กลางเป็น3นิ้ว4ดอกได้แหลม2ดอกนะครับก็อุปกรณ์แรกอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็คือ1ตู้ที่ผมบอกไปแล้วนะครับอันดับต่อมา1ขาดไม่ได้เลยคือดอกลำโพงซับนะครับดอกลำโพงซับก็จะขึ้นอยู่กับตู้ที่เราสั่งทำมันครับว่าใช้รองรับดอกลำโพงแบบไหนได้บ้างส่วนมากตู้ที่ช่างคมทำก็จะสั่งประกอบตามดอกที่เราต้องการนะครับเช่นดอกตัวนี้ซับ8นิ้วแม่เหล็ก2ก้อนนะครับโครงหล่อแบบนี้นะครับผมก็สั่งร้านทำตู้พร้อมหุ้มเนี่ยเขาใช้สเปคดอกเจาะรูมาขนาดนี้นะครับใช้ค่าโอห์มค่าลมหลังดอกลมหน้าดอกตามดอกนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เสียงกลางนะครับเสียงกลางก็ขึ้นอยู่กับตู้นะครับว่าเราใช้กี่ดอกนะครับใช้กี่นิ้วอันนี้ตู้ช่างคมก็จะเป็นของ3นิ้วนะครับตรงนี้ใช้ดอก JBL 3นิ้วนะครับ4ดอกนะครับผมแล้วก็จะเป็นแหลม HK 2นิ้ว2ดอกแบบนี้นะครับเนาะโอเคนะครับในส่วนของดอกลำโพงก็ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นตัว power amp นะครับตัว power amp เนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับว่าเราใช้ดอกขนาดนี้แม่เหล็ก2ก้อนไว้คู่กำลังขับอยู่ที่300วัตต์แม็ก150วัตต์ RMS ตัวนี้เราจะใช้แอมป์ตัวไหนหน้าที่นี้ก็คือของผมเนี่ยจะใช้ ZKHT21 นะครับซึ่งซับวูฟเฟอร์เขามีกำลังขับที่220วัตต์นะครับRMS เนาะแต่ว่าดอกลำโพงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ150วัตต์ RMS ก็คือสามารถขับดอกนี้ได้สุดนะครับรองรับแล้วก็ดอกรองรับที่แม็ก300วัตต์ก็คือดอกจะไม่พังก่อนแต่ว่าแอมเราก็สามารถขับได้สุดเพราะว่า RMS เขาอยู่ที่150นะครับส่วน Power Amp ของเรามันจะอยู่ที่220วัตต์นะครับอันนี้ก็คือบาลานซ์กันอันนี้ก็สำคัญนะครับใครเลือกใช้ดอกลำโพงแบบไหนก็ต้องใช้ตัว Power ให้เหมาะสมนะครับไม่งั้นมันก็จะเกิดอาการ1ตัด2ขับไม่ไหว3เสียงไม่ดีอะไรพวกนี้ตามมานะครับผมโอเคต่อไปนะครับที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับนี่แบตเตอรี่ก็ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับถ้าบางคนงบมีมากก็ใช้แรงดันไฟตรงจากแบตเตอรี่ยิงตรงเข้า power amp ได้เลยนะครับซึ่งตัวชุดนี้ลูกค้าสั่ง 12.8 โวลต์นะครับ 15,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จัดการให้มันก็จะได้ออกมาเป็นทรงนี้แบบนี้นะครับพร้อม BMS กับ Balance Active นะครับก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของ BMS นะครับซึ่งแบตเตอรี่ทั่วไปฟอสเฟตหรือไลฟิโปหรือไลออนเนี่ยส่วนมากเขาจะมี BMS ไม่ส่วนมากแหละมันต้องมี BMS นั่นแหละในการควบคุมคอนโทรลการดึงกระแสไปใช้งานการชาร์จเข้านะครับซึ่งค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็น BMS ธรรมดาที่ไม่มีบาลานซ์ในตัวนะครับอันนั้นก็คือสามารถใช้งานได้ถ้าแบตเตอรี่เราแรงดันแต่ละก้อนและค่าความต้านทานแต่ละก้อนมันเท่ากันนะครับซึ่งในชุดนี้เนี่ยผมใส่ BMS แล้วก็มี Active Balance ในตัวขนาด 1.5 แอมป์นะครับซึ่งมันจะมีข้อดีกว่าคือระหว่างที่การใช้งานไปหรือการชาร์จไปมันจะมาล้านแรงดันแบตแต่ละก้อนหรือปริมาณแอมป์แต่ละก้อนเนี่ยให้เท่ากันอยู่เสมอนะครับโดยมีวงจรอยู่ในตัว BMS ที่มี Active Balance ในตัวแบบนี้นะครับผมซึ่งบางอันจะมีแค่ BMS ไม่มี Active Balance ในตัวแต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ก็คงไม่เสถียรเท่าตัวที่มี Active Balance ในตัวอย่างแน่นอนนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นชุดตัวชาร์จนะครับตรงนี้จะเป็นตัวชาร์จที่มีแรงดันสูงกว่าแบตเรานะครับประมาณ 0.2 นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 14.6V 3A ก็คือสามารถชาร์จสูงสุดความเร็วในการชาร์จอยู่ที่3 แอมป์ต่อชั่วโมงประมาณนี้นะครับของเราแบต15 แอมป์ก็ใช้เวลาประมาณ
6 ถึง 7 ชั่วโมงในการชาร์จเต็มนะครับสำหรับแบตลูกนี้นะครับผมโอเคส่วนตัวถัดไปก็จะเป็นชุดเพจหน้านะครับชุดเพจหน้าพร้อมอุปกรณ์ใช้งานนะครับชุดเพจหน้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะเป็นชุดเพจสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ช่องอุปกรณ์ตามขนาดของตู้ลำโพงที่เราเจาะนั่นเองนะครับก็จะมีรุ่นนี้ ZKST21 นะครับเซตไซส์ขนาดเพจอยู่ที่30 คูณ 90 มิลนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้งานอยู่ที่23 คูณ 5นะครับพื้นที่ใช้งานก็คือตั้งแต่โซนตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับยาว23แล้วก็กว้างแบบนี้นะครับยาว5 เซนนะครับผมส่วนด้านหน้าเพจมีอะไรบ้างก็จะมี1สวิตช์ออนออฟนะครับอันนี้ใช้เป็นแบบคันโยกนะครับผมแล้วก็วัดแบตดิจิตอลนะครับใช้เป็นแบบวัดแบตดิจิตอลบางรุ่นก็จะเป็นวัดแบตแบบเม็ดไฟนะครับสามารถจะกดเช็คได้ตรงนี้ก็คือวัดแบตแบบดิจิตอลสามารถที่จะตรวจสอบได้ตลอดเวลาก็คือมันแสดงผลตลอดเวลานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัว AUX นะครับสำหรับรุ่นนี้ AUX ก็คือเสียบสาย AUX เข้า Power Amp โดยตรงนะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มีบลูทูธนะครับก็จะใส่สายแบบนี้นะครับผมส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นเชงนะครับตัวชาร์จแบตนะครับตัวชาร์จแบตด้านหน้าก็จะเป็นทรงนี้นะครับมีจุกสำหรับป้องกันปิดเปิดเหมือนว่าอะไรเข้าไปทำให้มันช็อตกันได้นะครับแล้วก็ปิดไว้นะครับผมส่วนด้านหลังก็ต่อเดินสายให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมต่อเดินสายพวกสวิตช์ออนออฟนะครับผมแล้วก็สายของเจ้าตัววัดแบตเตอรี่นะครับสาย AUX นะครับมียิงกาวให้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลวมใช้เป็นนานๆนะครับก็ต้องยิงกาวอัดนิดนึงแล้วก็ตัวชาร์จแบตแบบนี้นะครับบวกลบเข้ามาเนาะตามสายโอเคนะครับผมอะไรอีกหมดหรือยังโอเคก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็นอะไรนะหูหิ้วใช่นี่หูหิ้วผมใช้เป็นแบบนี้นะครับให้ลูกค้าหูหิ้ว2 ฝั่งเนาะเดี๋ยวแกะให้ดูโอ้ลวงหูหิ้วแบบนี้นะครับก็จะมีที่ยึดน็อตให้ครับก็6 นิ้ว 8 นิ้วก็ใช้ประมาณนี้ได้นะครับผมหูหิ้วที่เราจะใช้ข้างตู้เนาะโอเคนะครับก็อุปกรณ์ต่างๆก็มีแค่นี้นะครับประมาณนี้เลยอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกคุณต้องมี C เสียงแหลมหรือว่า Network สำหรับกลางแหลมด้วยนะครับถ้า C ก็คือค่อมเฉพาะเสียงแหลมก็พอนะของช่างคมแนะนำใช้ 3.3 ไมโครฟาราดนะครับผม 3.3 100 โวลต์ประมาณนี้นะครับผมส่วนเสียงกลางไม่ต้องใส่ส่วนใครจะใส่ Network ก็ Network ไปเลยนะครับส่วนถ้าจะใส่แค่ C ก็ใส่แค่ C นะครับผมก็สรุปกันอีกทีนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีในการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธ1 ชุดก็คือ1ตู้ลำโพงแน่นอน2 ดอกนะครับดอกเบสนะครับ3 ดอกกลาง4ดอกแหลม5 C ดอกแหลมนะครับ6 power amp นะครับ7 step up นะครับ8ชุดหน้าเพจพร้อมอุปกรณ์9 แบตเตอรี่นะครับ10ตัวชาร์จนะครับผมแล้วก็หูหิ้วลำโพงนะครับ11พวกสายไฟต่างๆนะครับผมอันนี้คืออุปกรณ์เบื้องต้นที่เราต้องมีเนาะโอเคครับใครจะสร้างลำโพงบลูทูธก็หาอุปกรณ์พวกนี้ประมาณ12 อย่างนะครับตามช่างตามร้านตามอะไรแอปส้มแอปเหลืองแอปเขียวนะครับแล้วแต่เราเลือกอุปกรณ์ของเราตามงบประมาณหรือว่าตามสเปคของดอกลำโพงกับ power amp ให้ถูกต้องนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าถูกใจมีประโยชน์กับทุกท่านหรือ FC ทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างคม Power Sing ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยเดี๋ยวช่างคมจะหาเวลาเข้าไปตอบให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ใครอยากสั่ง Power Amp หรือว่าครบชุดแบบนี้ทักไลน์ทักเฟซใต้วิดีโอกันมาได้เลยกับช่างคม Power Sing ระยองขอบคุณครับผม